กายนครที่ปลอดภัยภิกขุทั้งหลายอริยสาวกประกอบด้วยสัตธรรม7ประการและเป็นผู้มีปกติได้ตามปรารถนาโดยไม่ยากได้โดยไม่ลำบากซึ่งฌานทั้งสี่อันประกอบในจิตอันยิ่งเป็นเครื่องอยู่เป็นสุขในทิฏฐธรรมในการใดภิกขุทั้งหลายในการนั้นอริยสาวกนี้เรียกได้ว่าเป็นผู้ที่มารอันมีบาปกระทำอะไรไม่ได้ภิกขุทั้งหลายอริยสาวกประกอบด้วยสัตธรรม7ประการอย่างไรเล่าภิกขุทั้งหลายเปรียบเหมือนในปัจจันตนครของพระราชามีเสาระเนียดอันมีรากลึกฝังไว้ดีไม่หวั่นไหวไม่คลอนแคลนสำหรับคุ้มภัยในภายในและป้องกันในภายนอกนี้ฉันใดภิกขุทั้งหลายอริยสาวกก็มีศรัทธาเชื่อการตรัสรู้ของพระตถาคตว่าแม้เพราะเหตุอย่างนี้พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นเป็นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชชาและข้อปฏิบัติให้ถึงวิชชาเป็นผู้ไปแล้วด้วยดีเป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้งเป็นผู้สามารถฝึกคนควรฝึกอย่างไม่มีใครยิ่งกว่าเป็นครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรมเป็นผู้มีความจำเริญจำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์ดังนี้ภิกขุทั้งหลายอริยสาวกผู้มีศรัทธาเป็นเสาระเนียดย่อมละอกุศลเจริญกุศลละกรรมอันมีโทษเจริญกรรมอันไม่มีโทษบริหารตนให้หมดจดอยู่ฉันนั้นเหมือนกันนี้ชื่อว่าผู้ประกอบด้วยสัตธรรมประการที่หนึ่งภิกขุทั้งหลายเปรียบเหมือนในปัจจันตนครของพระราชามีคูรอบทั้งลึกและกว้างสำหรับคุ้มภัยในภายในและป้องกันในภายนอกนี้ฉันใดภิกขุทั้งหลายอริยสาวกก็มีหิริละอายต่อกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริตละอายต่อการถึงพร้อมด้วยอกุศลธรรมอันลามกทั้งหลายภิกขุทั้งหลายอริยสาวกผู้มีหิริเป็นคูล้อมรอบย่อมละอกุศลเจริญกุศลละกรรมอันมีโทษเจริญกรรมอันไม่มีโทษบริหารตนให้หมดจดอยู่ฉันนั้นเหมือนกันนี้ชื่อว่าผู้ประกอบด้วยสัตธรรมประการที่สองภิกขุทั้งหลายเปรียบเหมือนในปัจจันตนครของพระราชามีเชิงเทินเดินรอบทั้งสูงและกว้างสำหรับคุ้มภัยในภายในและป้องกันในภายนอกนี้ฉันใดภิกขุทั้งหลายอริยสาวกก็มีโอตตัปปะสะดุ้งกลัวต่อกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริตสะดุ้งกลัวต่อความถึงพร้อมด้วยอกุศลธรรมอันลามกทั้งหลายภิกขุทั้งหลายอริยสาวกผู้มีโอตตัปปะเป็นเชิงเทินเดินรอบย่อมละอกุศลเจริญกุศลละกรรมอันมีโทษเจริญกรรมอันไม่มีโทษบริหารตนให้หมดจดอยู่ฉันนั้นเหมือนกันนี้ชื่อว่าผู้ประกอบด้วยสัตธรรมประการที่สามภิกขุทั้งหลายเปรียบเหมือนในปัจจันตนครของพระราชามีอาวุธอันสั่งสมไว้เป็นอันมากทั้งชนิดที่ใช้ประหารใกล้ตัวและประหารไกลตัวสำหรับคุ้มภัยในภายในและป้องกันในภายนอกนี้ฉันใดภิกขุทั้งหลายอริยสาวกก็มีสุตตะอันตนสดับแล้วมากทรงสุตตะสั่งสมสุตตะทำเหล่าใดงามในเบื้องต้นงามในท่ามกลางงามในที่สุดที่เป็นการประกาศพรหมจรรย์อันบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิงพร้อมทั้งอรรถะพร้อมทั้งพยัญชนะธรรมมีรูปเห็นปานนั้นอันเขาสดับแล้วมากทรงไว้คล่องปากขึ้นใจแทงตลอดด้วยดีด้วยทิฏฐิภิกขุทั้งหลายอริยสาวกผู้มีสุตตะเป็นอาวุธย่อมละอกุศลเจริญกุศลละกรรมอันมีโทษเจริญกรรมอันไม่มีโทษบริหารตนให้หมดจดอยู่ฉันนั้นเหมือนกันนี้ชื่อว่าผู้ประกอบด้วยสัตธรรมประการที่สี่ภิกขุทั้งหลายเปรียบเหมือนในปัจจันตนครของพระราชามีกองพลประจำอยู่เป็นอันมากคือกองช้างกองม้ากองรถกองธนูกองจัดธงประจำกอง
กองเสนาธิการ กองพลาธิการ กองอุคโยธี กองราชบุตร กองจู่โจม กองมหานาค กองคนกล้า กองโลไม้ กองเกราะโลหนัง กองทาสกบุตรสำหรับคุ้มภัยในภายในและป้องกันในภายนอกนี้ฉันใดภิกขุทั้งหลายอริยสาวกมีความเพียรอันปรารภแล้วเพื่อละอกุศลธรรมทั้งหลายเพื่อยังกุศลธรรมทั้งหลายให้ถึงพร้อมมีกำลังมีความบากบั่นมั่นคงไม่ทอดทิ้งธุระในกุศลธรรมทั้งหลายภิกขุทั้งหลายอริยสาวกผู้มีวิริยะเป็นพลกายย่อมละอกุศลเจริญกุศลละกรรมอันมีโทษเจริญกรรมอันไม่มีโทษบริหารตนให้หมดจดอยู่ฉันนั้นเหมือนกันนี้ชื่อว่าผู้ประกอบด้วยสัตธรรมประการที่ห้าภิกขุทั้งหลายเปรียบเหมือนในปัจจันตนครของพระราชามีนายทวารที่เป็นบัณฑิตเฉลียวฉลาดมีปัญญาห้ามเข้าแก่คนที่ไม่รู้จักให้เข้าแก่คนที่รู้จักเพื่อคุ้มภัยในภายในและป้องกันในภายนอกนี้ฉันใดภิกขุทั้งหลายอริยสาวกเป็นผู้มีสติประกอบด้วยสติเป็นเครื่องรักษาอย่างยิ่งระลึกถึงตามระลึกถึงซึ่งกิจที่กระทำและคำที่พูดแล้วแม้นานได้ภิกขุทั้งหลายอริยสาวกผู้มีสติเป็นนายทวารย่อมละอกุศลเจริญกุศลละกรรมอันมีโทษเจริญกรรมอันไม่มีโทษบริหารตนให้หมดจดอยู่ฉันนั้นเหมือนกันนี้ชื่อว่าผู้ประกอบด้วยสัตธรรมประการที่หกภิกขุทั้งหลายเปรียบเหมือนในปัจจันตนครของพระราชามีกำแพงทั้งสูงและกว้างสมบูรณ์ด้วยการก่อและการฉาบเพื่อคุ้มภัยในภายในและป้องกันในภายนอกนี้ฉันใดภิกขุทั้งหลายอริยสาวกเป็นผู้มีปัญญาประกอบด้วยปัญญาเป็นเครื่องถึงธรรมสัจจะแห่งการตั้งขึ้นและการตั้งอยู่ไม่ได้อันเป็นอริยะเป็นเครื่องชำระกิเลสให้ถึงความสิ้นทุกข์โดยชอบภิกขุทั้งหลายอริยสาวกผู้มีปัญญาเป็นความสมบูรณ์ด้วยการก่อและการฉาบย่อมละอกุศลเจริญกุศลละกรรมอันมีโทษเจริญกรรมอันไม่มีโทษบริหารตนให้หมดจดอยู่ฉันนั้นเหมือนกันนี้ชื่อว่าผู้ประกอบด้วยสัตธรรมประการที่เจ็ดอริยสาวกเป็นผู้ประกอบพร้อมด้วยสัตธรรมเจ็ดประการเหล่านี้แลภิกขุทั้งหลายอริยสาวกเป็นผู้มีปกติได้ตามปรารถนาได้ไม่ยากได้ไม่ลำบากซึ่งฌานทั้งสี่อันประกอบในจิตอันยิ่งเป็นเครื่องอยู่เป็นสุขในทิฏฐธรรมเป็นอย่างไรเล่าภิกขุทั้งหลายเปรียบเหมือนในปัจจันตนครของพระราชามีหญ้าไม้และน้ำสั่งสมไว้เป็นอันมากเพื่อความยินดีไม่สะดุ้งกลัวอยู่เป็นผาสุกในภายในเพื่อป้องกันในภายนอกนี้ฉันใดภิกขุทั้งหลายอริยสาวกสงัดจากกามสงัดจากอกุศลธรรมเข้าถึงปฐมฌานอันมีวิตกวิจารมีปิติและสุขอันเกิดจากวิเวกแล้วแลอยู่เพื่อความยินดีไม่สะดุ้งกลัวอยู่เป็นผาสุกแห่งตนเพื่อก้าวลงสู่นิพพานฉันนั้นเหมือนกันภิกขุทั้งหลายเปรียบเหมือนในปัจจันตนครของพระราชามีข้าวสาลีและข้าวยวะสะสมไว้เป็นอันมากเพื่อความยินดีไม่สะดุ้งกลัวอยู่เป็นผาสุกในภายในเพื่อป้องกันในภายนอกนี้ฉันใดภิกขุทั้งหลายอริยสาวกเพราะความเข้าไปสงบระงับแห่งวิตกและวิจารเข้าถึงทุติยฌานอันเป็นเครื่องผ่องใสแห่งใจในภายในนำให้สมาธิเป็นธรรมอันเอกผุดมีขึ้นไม่มีวิตกไม่มีวิจารมีแต่ปีติและสุขอันเกิดจากสมาธิแล้วแลอยู่เพื่อความยินดีไม่สะดุ้งกลัวอยู่เป็นผาสุกแห่งตนเพื่อก้าวลงสู่นิพพานฉันนั้นเหมือนกันภิกขุทั้งหลายเปรียบเหมือนในปัจจันตนครของพระราชามีอปรัณชาติคืองาถั่วเขียวถั่วราชมาศเป็นต้นสั่งสมไว้เป็นอันมากเพื่อความยินดีไม่สะดุ้งกลัวอยู่เป็นผาสุกในภายใน
เพื่อป้องกันในภายนอกนี้ฉันใดภิกขุทั้งหลายอริยสาวกเพราะความจางคลายไปแห่งปีติเป็นผู้อยู่อุเบกขามีสติและสัมปชัญญะและย่อมเสวยความสุขด้วยกายอันชนิดที่พระอริยเจ้ากล่าวสรรเสริญผู้นั้นว่าเป็นผู้อยู่อุเบกขามีสติอยู่เป็นปกติสุขดังนี้เข้าถึงตติยฌานแล้วแลอยู่เพื่อความยินดีไม่สะดุ้งกลัวอยู่เป็นผาสุขแห่งตนเพื่อก้าวลงสู่นิพพานฉันนั้นเหมือนกันภิกขุทั้งหลายเปรียบเหมือนในปัจจันตนครของพระราชามีเภสัชสั่งสมไว้เป็นอันมากคือเนยใสเนยข้นน้ำมันน้ำผึ้งน้ำอ้อยและเกลือเพื่อความยินดีไม่สะดุ้งกลัวอยู่เป็นผาสุขในภายในเพื่อป้องกันในภายนอกนี้ฉันใดภิกขุทั้งหลายอริยสาวกเพราะละสุขและทุกข์เสียได้เพราะความดับไปแห่งโสมนัสและโทมนัสทั้งสองในการก่อนเข้าถึงจตุตฌานไม่มีทุกข์ไม่มีสุขมีแต่ความที่สติเป็นธรรมชาติบริสุทธิ์เพราะอุเบกขาแล้วแลอยู่เพื่อความยินดีไม่สะดุ้งกลัวอยู่เป็นผาสุขแห่งตนเพื่อก้าวลงสู่นิพพานฉันนั้นเหมือนกันอริยสาวกเป็นผู้มีปกติได้ตามปรารถนาได้ไม่ยากได้ไม่ลำบากซึ่งฌานทั้งสี่อันประกอบในจิตอันยิ่งเป็นเครื่องอยู่เป็นสุขในทิฏฐธรรมเหล่านี้แลภิกขุทั้งหลายอริยสาวกประกอบพร้อมด้วยสัตธรรม7ประการเหล่านี้และเป็นผู้มีปกติได้ตามปรารถนาได้ไม่ยากได้ไม่ลำบากซึ่งฌานทั้งสี่อันประกอบในจิตอันยิ่งเป็นเครื่องอยู่เป็นสุขในทิฏฐธรรมเหล่านี้ด้วยในการใดภิกขุทั้งหลายในการนั้นอริยสาวกนี้เรียกได้ว่าเป็นผู้ที่มารอันมีบาปกระทำอะไรไม่ได้